สวัสดีครับพบกับเราเบียนพัดคาร์ดิโอไทยแลนด์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวดอกเสียงกลางแบรนด์ Soundwave Sound of Purity นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น SW-620SPL-K นะครับหมวกเคปลาร์แท้นะครับตัวนี้จะเป็นกระดาษลำโพงรุ่นนี้นะครับขั้วลำโพงจะเป็นทองเหลืองนะครับแม่เหล็ก100หนา20มิลนะครับไว้38มิลไว้จะเป็นลวดแบนนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจการรีวิวเครื่องเสียงแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับทางร้านของเราจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับผมสวัสดีครับ